พายุลูกนี้ไม่ได้เข้าประเทศไทยแม้แต่นิดเดียวศูนย์กลางมันจ่ออยู่แถวจีนตอนใต้แต่หลังคาบ้านคนจันทบุรีกลับปลิวหายไปทั้งหลังเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับปมที่ค้างกันไว้ว่าฝนระลอกใหม่จะย้อนกลับมาซ้ำภาคเหนือช่วงวันที่ 23 สิงหาคมจริงหรือเปล่าวันนี้คำตอบมาแล้วและมันไม่ได้ลงแค่ภาคเหนืออย่างเดียวมันลากยาวตั้งแต่ทะเลอันดามันมาจนถึงชายแดนฝั่งตะวันออกส่วนคนที่เจอหนักที่สุดในรอบนี้เป็นคุณยายวัย 69 ปีที่คืนเดียวเสียทั้งหลังคาเสียทั้งข้าวของในบ้านแล้วต้องไปนอนเต็นท์ข้างซากบ้านตัวเองส่วนความช่วยเหลือชิ้นแรกที่ไปถึงมือแกคือกระเบื้อง 200 แผ่นเอาที่จันทบุรีก่อนนะฮะตำบลวังแซมอำเภอมะขามกลางดึกที่ผ่านมาฝนกับลมมันมาพร้อมกันแบบไม่มีสัญญาณเตือนอะไรทั้งนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชาวบ้านส่งต่อกันเนี่ยเห็นชัดเลยว่าลมมันไม่ได้ค่อยๆแรงขึ้นมันมาเป็นก้อนเดียวทีเดียวหลังคาโรงรถหลังหนึ่งลอยขึ้นทั้งแผงหลังคาบ้านข้างเคียงเปิดตามไปในเวลาไม่กี่วินาทีนับจากลมชุดแรกพัดมาจนของปลิวหมดเนี่ยไม่ถึงนาทีจุดที่หนักที่สุดคือบ้านของคุณยายอายุ 69 ปีอยู่หมู่ 8ลำดับเหตุการณ์คืนนั้นมันเป็นแบบนี้ครับลมชุดแรกมาปุ๊บหลังคาแกไม่ได้เปิดแค่บางส่วนมันหอบไปทั้งหลังเหลือแต่โครงเหลือแต่ฟ้าเปิดโล่งอยู่เหนือหัวแล้วนี่คือจุดที่มันซ้ำเติมกันพอดีเพราะลมกระโชกแบบนี้มันมาพร้อมเมฆฝนพอหลังคาหายไปแล้วเนี่ยฝนที่ตามหลังลมมามันเทลงมาในบ้านตรงๆไม่มีอะไรกั้นเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนตู้ทรัพย์สินในบ้านเสียหายหมดในคืนเดียวโอ้โหคิดภาพคนอายุขนาดนั้นยืนอยู่กลางบ้านตัวเองตอนตี 2 ตี 3แล้วฝนตกใส่หัวในบ้านตัวเองสิครับพอฟ้าสางแล้วก็ทำสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือไปกางเต็นท์นอนข้างบ้านรอความช่วยเหลือภาพรวมทั้งตำบลบ้านเรือนเสียหาย19หลังคาเรือน19นะครับจากที่รายงานกันตอนแรกว่าเกิน10หลังพอเจ้าหน้าที่เดินสำรวจครบตัวเลขมันขยับขึ้นมาเป็น19ทางเทศบาลตำบลวังแซมลงพื้นที่สำรวจแล้วเลือกช่วยหลังที่พังหนักสุดก่อนมอบกระเบื้องมุงหลังคาให้คุณยาย200แผ่นเพื่อให้เร่งซ่อมที่อยู่อาศัยได้ทันทีส่วนหลังอื่นๆก็ทยอยประเมินกันต่อไปตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมที่ผมอยากให้ฟังกันดีๆเพราะตัวเลขมันเริ่มไม่ค่อยเข้ากันค่าซ่อมจริงที่ประเมินกันไว้เบื้องต้นทั้งค่าโครงสร้างและค่าแรงช่างเนี่ยเกือบ 50,000 บาทแต่ของที่ถึงมือวันนี้คือกระเบื้อง200แผ่นคือต้องเข้าใจก่อนว่าเทศบาลไม่ได้ทำผิดอะไรนะฮะท้องถิ่นเขาทำได้เร็วที่สุดเท่าที่ระเบียบเปิดให้แล้วเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขามีอำนาจหยิบวัสดุก่อสร้างในมือกระเบื้องสังกะสีไม้ส่งให้ชาวบ้านได้ทันทีโดยไม่ต้องรอใครประกาศอะไรนี่คือของด่วนที่สุดที่ระบบมีให้แต่กับดักนำอยู่ตรงที่ระเบียบเงินเยียวยาของราชการไทยเนี่ยมันถูกเขียนขึ้นบนคำว่าค่าวัสดุเป็นหลักเพดานปัจจุบันหลังจากปรับใหม่เมื่อต้นเดือนมีนาคมปี 2569 ค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่เสียหายบางส่วนจ่ายเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน 88,600 บาทซึ่งขยับขึ้นมาจากของเดิมที่ 49,500 ฟังตัวเลขแล้วดูเยอะใช่ไหมฮะแต่เอาเข้าจริงมันคือเงินค่าของไม่ใช่เงินค่าคนค่าแรงช่างที่ต้องขึ้นไปรื้อโครงเก่าตีแปรยกจันทันมุงใหม่ทั้งหลังอันนั้นเบิกจากก้อนนี้ได้ยากมากแล้วบ้านคนแก่หลังหนึ่งเนี่ยค่าแรงกับค่าโครงมันคือครึ่งค่อนของบินทั้งหมดและยังมีอีกชั้นหนึ่งคือเงินก้อนใหญ่กว่านั้นมีอยู่จริงนะครับตามอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่ประกาศใช้ปลายปี 2568บ้านที่พังทั้งหลังเกิน 70% ได้สูงสุดถึง 230,000 บาทต่อหลังเสียหายปานกลางได้ 70,000 เสียหายน้อยได้ 15,000 ปัญหาคือกว่าจะแตะเงินก้อนนั้นได้ต้องผ่านกระบวนการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยต้องมีคณะกรรมการลงไปตรวจว่าพังกี่เปอร์เซ็นต์ต้องผ่านประชาคมต้องเซ็นรับรองกันเป็นทอดๆระหว่างที่เอกสารเดินฝนมันก็ยังตกลงบ้านที่ไม่มีหลังคาอยู่ทุกคืนคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่ามันติดกับตรงไหนมันติดตรงที่ความเร็วของราชการกับความเร็วของความเสียหายมันคนละความเร็วกันของที่มาถึงไวคือของที่ช่วยได้น้อยของที่ช่วยได้เยอะคือของที่มาถึงช้าผมมองอย่างนี้นะทางออกที่สั้นที่สุดสำหรับเคสคุณยายเนี่ยมี2ทางที่ควรเดินคู่กันไปเลยทางแรกคือเร่งให้มีการประกาศเขตและตีเปอร์เซ็นต์ความเสียหายให้ชัดเพราะบ้านที่หลังคาหายทั้งหลังเนี่ยมันมีสิทธิ์เข้าเกณฑ์ก้อนใหญ่ทางที่2คือประสานฝั่งกระทรวงการพัฒนาสังคมที่มีงบซ่อมบ้านสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเข้าข่ายอยู่แล้ววงเงินตรงนั้นเริ่มที่ 40,000 ขึ้นไปและเบิกได้คนละช่องกับเงินภัยพิบัติไม่ต้องแย่งกันถ้าใครในพื้นที่ฟังอยู่ช่วยไปกระซิบท้องถิ่นให้ทีนะครับรวมความแล้วกระเบื้อง200แผ่นไม่ใช่คำตอบมันคือผ้าพันแผลชิ้นแรกเฉยๆข้ามมาที่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศบ้างฝั่งตะวันตกตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาตรงนั้นเจอหนักกว่าที่คนไทยรู้กันเยอะก่อนหน้านั้น1วันจุดวัดใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่
ระดับน้ำแม่น้ำเมยขึ้นเหนือตลิ่งไปแล้วเกือบ1 เมตรสถานะขึ้นเป็นวิกฤตตั้งแต่ตอนนั้นฝั่งไทยมีการแจ้งเตือนพื้นที่ชายแดนหลายอำเภอแล้วบ่าย 3:30 ของวันที่ 22 สิงหาคมมวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำเมยและพื้นที่ทางใต้ก็ไหลบ่าเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจและตัวเมืองเมียวดีภาพที่ออกมาคืออาคารบ้านเรือนหลายหลังจมมิดบางจุดน้ำสูงเกินครึ่งตัวบ้านรถทุกชนิดวิ่งได้ไม่สักคันตัวชาวบ้านเองเนี่ยเขาไม่ได้รอใครครับเขาขนของขึ้นที่สูงกันเองใครมีเรือหางยาวก็เอาออกมาวิ่งรับคนใครไม่มีเรือก็เอาถังน้ำมันมาดัดแปลงต่อเป็นแพลอยน้ำนี่คือของที่หาได้ในบ้านล้วนๆส่วนทางการเมียนมาส่งเรือท้องแบนเข้าไปเสริมภารกิจหลักคือขนคนที่ขยับเองไม่ได้ก่อนผู้ป่วยผู้สูงอายุแล้วค่อยลำเลียงเสบียงอาหารกับของจำเป็นตามเข้าไปจังหวะมันสำคัญมากนะฮะเพราะพอถนนจมหมดปุ๊บเรือคือยานพาหนะเดียวที่เหลือใครที่ตกค้างอยู่ในบ้านตอนนั้นแล้วเรือไปไม่ถึงก็คือติดอยู่ในนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบที่ฝั่งโน้นนะครับเมียวดีคือหัวใจของการค้าชายแดนแม่สอดด่านฝั่งนั้นเพิ่งกลับมาเปิดเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากปิดยาวมาเกือบ9 เดือนของที่วิ่งผ่านเส้นนี้มันคือสินค้าอุปโภคบริโภคที่คนเมียนมาซื้อจากไทยเพราะเขตเศรษฐกิจจมน้ำโกดังจมร้านค้าจมรถวิ่งไม่ได้ตัวเลขการค้าเดือนนี้กระเทือนแน่ๆและคนที่รับแรงกระแทกก่อนใครคือผู้ประกอบการฝั่งแม่สอดบ้านเรานี่เองเอาละทีนี้มาถึงคำถามที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นพายุที่ไม่ได้เข้าไทยมันทำให้หลังคาบ้านคนจันทบุรีปลิวได้ยังไงพายุโซนร้อนนาราเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่ามีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของมณฑลกวางซีประเทศจีนช่วงวันที่ 24-25 ไม่ได้แวะเข้าไทยเลยแม้แต่นิดเดียวแต่กลไกมันเป็นแบบนี้ครับพายุคือหลุมความกดอากาศต่ำขนาดยักษ์หน้าที่ของมันคือดูดอากาศเข้าหาตัวเองตลอดเวลาทีนี้พอมันไปตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเราลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดจากทะเลอันดามันผ่านไทยขึ้นไปมันก็เหมือนถูกเร่งให้วิ่งไปเติมหลุมนั้นจากลมที่พัดได้เรื่อยกลายเป็นลมที่ถูกดึงให้วิ่งแรงขึ้นลองนึกภาพเปิดพัดลมดูดอากาศที่ปลายบ้านนะฮะตัวพัดลมอยู่ห้องโน้นแต่ลมมันวิ่งผ่านทุกห้องระหว่างทางบ้านเราคือห้องระหว่างทางนั่นแหละผลที่ตามมาคือ2 อย่างแรกศูนย์กลางของนาราช่วยดึงร่องมรสุมให้มาพาดผ่านหน้าภาคเหนือตอนบนกับลาวตอนบนอย่างที่2มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นทั่วทุกภาคหนักเป็นพิเศษที่ภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรตรงไหนมีฝนฟ้าคะนองคลื่นเกิน3 เมตรอ่าวไทยตอนบนราว2 เมตรเรือเล็กแถวอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับทีนี้ทำไมความเสียหายมันถึงมาแบบกระทันหันเฉพาะจุดอย่างที่วังแสมคำตอบคือลมที่ทำหลังคาปลิวเนี่ยมันไม่ใช่ลมพายุที่พัดมาจากจีนมันคือลมที่เกิดในเมฆฝนเหนือหัวเราเองพอความชื้นถูกอัดเข้ามาเยอะๆเมฆฝนฟ้าคะนองมันก่อตัวสูงมากแล้วอากาศเย็นก้อนใหญ่ในเมฆนั้นมันจะร่วงลงมาชนพื้นทีเดียวพอชนพื้นปุ๊บมันแผ่ออกด้านข้างเป็นวงกลมกลายเป็นลมกระโชกแรงเฉียบพลันในรัศมีแคบๆแค่ไม่กี่กิโลเมตรความเร็วขึ้นได้เป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในไม่กี่วินาทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมบ้านซอยนี้พังยับแต่ซอยถัดไปแทบไม่รู้เรื่องพูดง่ายๆก็คือพายุอยู่ไกลก็จริงแต่มันเป็นคนเติมเชื้อให้เมฆเหนือบ้านเราแล้วเมฆเหนือบ้านเราเป็นคนลงมือเองทีนี้มาถึงส่วนที่ผมเป็นห่วงที่สุดของวันนี้ครับคุณผู้ชมร่องมรสุมที่ถูกดึงกลับมาพาดภาคเหนือตอนบนรอบนี้มันลงพอดีกับจังหวะที่น่านกับแม่ฮ่องสอนเพิ่งเริ่มเข้าไปสำรวจและฟื้นฟูได้ฝั่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยเจอมาแล้วทั้งน้ำป่าและดินสไลด์หลายอำเภอแม่เสรียงอย่างเดียวกระทบไป10,000 กว่าครัวเรือนเสาไฟหักโค่นสะพานเสียหายระบบสื่อสารกับไฟฟ้าล่มอยู่หลายวันส่วนฝั่งน่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครายงานว่าผู้ใช้ไฟที่กระทบสะสม 42,000 กว่ารายจ่ายไฟคืนได้แล้ว 37,000 กว่ารายเหลืออีกราว 5,000 รายที่ยังรอนี่คือจุดอันตรายนะฮะเพราะบ้านที่เพิ่งได้ไฟกลับมาเนี่ยสายไฟในบ้านมันแช่น้ำมาแล้วหลายวันปลั๊กแช่โคลนเต้ารับมีตะกอนอยู่ข้างในมองจากข้างนอกเหมือนปกติทุกอย่างแต่ข้างในมันไม่เหมือนเดิมแล้วพอฝนระลอกใหม่ลงมาบนดินที่อุ้มน้ำเต็มพิกัดอยู่แล้วน้ำมันไม่ซึมมันไหลลงมาทันทีบ้านที่เพิ่งเสียบปลั๊กใช้ตู้เย็นได้เมื่อวานอาจกลับไปมีน้ำในบ้านคืนนี้สถิติที่ผ่านมาบอกไว้ชัดว่าคนที่ถูกไฟดูดช่วงน้ำท่วมเกือบครึ่งเกิดในสัปดาห์แรกหลังน้ำเข้าบ้านไม่ใช่ตอนน้ำท่วมสูงสุดใครอยู่ในพื้นที่จำ3 อย่างนี้ไว้ครับ 1. น้ำเริ่มขึ้นให้สับคัทเอาท์ชั้นล่างทันทีไม่ต้องรอให้ท่วมถึงปลั๊ก 2. อย่าเดินลุยน้ำเข้าไปเก็บของในห้องที่ยังมีสายไฟจมอยู่ 3. ถ้าไม่แน่ใจว่าสายในบ้านโดนน้ำไปแค่ไหนโทรหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่1129ให้เขามาปลดให้ดีกว่าเสี่ยงเอง
ส่วนเรื่องเงินก็อีกชั้นหนึ่งคนที่บ้านพังรอบแรกยังไม่ทันได้เอกสารรับรองความเสียหายเลยถ้าฝนรอบ2ลงมาซ้ำอีกบ้านหลังเดิมจะถูกนับเป็นความเสียหายครั้งที่1หรือครั้งที่2เพราะเพดานเงินซ่อมมันคิดต่อหลังต่อครั้งภัยไม่ได้คิดตามจำนวนรอบที่ฟ้าอยากจะลงมาคนที่ซื้อกระเบื้องไปมุงเองว่าวานด้วยเงินตัวเองถ้ามันปลิวอีกรอบพรุ่งนี้ตังค์ก้อนนั้นก็คือหายไปเฉยๆดูทรงแล้วนี่จะเป็นปัญหาที่ตามมาแน่นอนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสรุปง่ายๆคือพายุนาร่าไม่ต้องเข้าไทยก็ทำงานครบทุกอย่างแล้วมันดึงร่องมรสุมกลับมาลงที่เดิมมันเร่งมรสุมจนทะเลอันดามันคลื่น3 เมตรแล้วมันเติมความชื้นให้เมฆที่จันทบุรีจนหลังคาคุณยายแกปลิวไปทั้งหลังและที่ผมอยากให้คุณผู้ชมมองคือภาพนี้ครับระบบเยียวยาบ้านเราวัดความเสียหายเป็นหลังคาเรือนวัดเป็นแผ่นกระเบื้องวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่พังแต่คุณยายแกไม่ได้เสียแค่หลังคาแกเสียที่ที่จะนอนคืนนี้และเต็นท์หลังนั้นมันไม่มีช่องให้กรอกในแบบฟอร์มไหนเลยสักใบ